อยากจะปลูกคุณนายตื่นสายแต่จะเลือกแบบไหนดีนะสายพันธุ์อะไรดีที่จะเหมาะกับเราเหมาะกับพื้นที่ของเราบางครั้งเราอยากจะปลูกดอกไม้แต่เราไม่มีเวลาเราทำงานหรือว่านานๆจะกลับไปบ้านสักครั้งหนึ่งที่เห็นอยู่นี้เป็นคุณนายตื่นสายสายพันธุ์พื้นเมืองค่ะซึ่งเขาจะมีดอกดกมากณวันนี้เขาอายุได้1เดือนครึ่งหรือ45วันค่ะเขาก็จะมีกลีบดอกที่ไม่ซ้อนนะคะแล้วก็มีใบใหญ่นะคะมีดอกที่ไม่ใหญ่มากนะคะมีหลายสีค่ะเขาจะออกดอกเร็วมากนะคะนี่อายุ45วันจะออกดอกพรึบแบบนี้เลยค่ะเขาจะปลูกง่ายค่ะเขาจะอดทนแข็งแรงแล้วก็ชอบร้อนชอบแดดนะคะเขาจะอยู่ในเมืองไทยได้ค่ะเป็นพันธุ์พื้นเมืองดั้งเดิมนะคะซึ่งใครที่เป็นมือใหม่นะคะสมควรที่จะปลูกพันธุ์นี้ก่อนเลยนะคะแล้วก็เขาก็ยังให้ดอกที่สดสวยแล้วก็มีดอกเยอะมากๆเลยนะคะปลูกง่ายทนแล้งนะคะแล้วก็ชอบอากาศทุกสภาพอากาศเลยนะคะแดดร้อนๆหรือเราจะรดน้ำไม่เพียงพอเขาก็ยังมีดอกเขาก็ยังโตให้เราได้ชื่นชมค่ะส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นคุณนายจัมโบ้นะคะซึ่งเป็นการผสมพันธุ์จากไทยและก็ต่างประเทศนะคะผสมออกมาแล้วเขาก็จะดอกจัมโบ้ดอกใหญ่แบบนี้เลยค่ะแล้วก็ยังมีใบที่ใหญ่กิ่งก้านที่อวบใหญ่ด้วยนะคะเขาก็จะชอบแดดชอบน้ำชอบอากาศเย็นนะคะเราก็ต้องดูแลเขาเยอะๆหน่อยนะคะพันธุ์นี้ตอนเล็กๆ เนี่ยเขาจะเน่าง่ายมากเลยค่ะถ้าเราปลูกแล้วรดน้ำเยอะไปเนี่ยเขาจะเน่านะคะแล้วถ้าน้ำน้อยไปเขาก็จะไม่งอกนะคะเป็นคุณนายที่จะปลูกยากกว่าพันธุ์พื้นเมืองนะคะอันนี้เราก็จะเอามาให้ทุกคน FC เนี่ยได้ตัดสินใจกันนะคะว่าเรามีเวลาให้คุณนายตื่นสายให้ดอกไม้ของเราแค่ไหนนะคะถ้าเราไม่มีเวลาเราก็จะต้องปลูกพันธุ์พื้นเมืองนะคะดีที่สุดเลยค่ะอ่ะสุดท้ายนี้เราก็จะมาสรุปนะคะก็คือมือใหม่นะคะคุณนายไอเดียก็จะแนะนำให้ปลูกคุณนายตื่นสายพันธุ์พื้นเมืองนะคะเพราะว่าเขาปลูกง่ายไม่ต้องดูแลนะคะไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะคะแล้วก็ดอกดกนะคะแล้วก็อึดทนมากๆเลยค่ะไม่เน่านะคะปลูกเล็กๆเขาก็ไม่เน่าเพราะกิ่งก้านเขาจะแข็งแรงเขาจะไม่อวบน้ำมากนะคะนี่เลยค่ะกิ่งเขาจะไม่ใหญ่มากเขาจะแข็งแรงนะคะสำหรับทุกๆคนที่ปลูกนะปลูกจนชำนาญแล้วนะคะมีเวลาดูแลเขานะคะเราก็แนะนำให้ปลูกคุณนายจัมโบ้ไปเลยนะคะเพราะดอกเขาก็จะสวยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณนายไอเดียหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่ชอบดอกไม้แล้วก็กำลังคิดจะปลูกดอกไม้นะคะให้ตัดสินใจกันนะคะว่าพื้นที่ของเรานะคะอยู่ไกลน้ำไหมอยู่ใกล้น้ำไหมเรามีเวลาแค่ไหนนะคะวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีไปก่อนนะคะอัปเดตสวน45วันค่ะแดดร้อนๆมากเลยค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย